told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah.
smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well, สวัสดีนะครับผมคลิปนี้ก็คลิปก่อนจะย้ายพ่อใหญ่นะครับมาดูกันนะครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับวันนี้เขาไปแห่ในบ้านนิดนึงนะครับผมนิดหน่อยนะครับเดินก็ประมาณ1ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็มาแล้วนะครับนุ่นก่อนจะทำการย้ายพ่อใหญ่ไปนะครับหลบฝนนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับผมโนรูนะครับจัดการเราอยู่ไม่ได้แล้วนะครับต้องย้ายพ่อใหญ่นะครับที่หลบฝนนะครับให้กับพ่อใหญ่กันนะครับเมื่อคืนน่าจะไม่ค่อยได้กินอาหารสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้แล้วครับผมเพราะว่าอยู่ในป่านะครับอาหารการกินก็จะเป็นเครือซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้พ่อใหญ่ก็ลากต้นกล้วยมาด้วยแล้วนะครับนะก็รอติดตามนะครับว่าพ่อใหญ่จะไปอยู่ที่ไหนกันนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณไปยังทุกๆคะแนนด้วยนะครับตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับได้ยินข่าวมาว่าได้สัญไทยแล้วนะครับได้สัญไทยแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามรับชมกันนะครับตอนนี้ขอโฟกัสพ่อใหญ่หาที่พักให้กับพ่อใหญ่ซะก่อนนะครับผมมาแล้วลากมาเลยทั้งต้นเลยนะครับเลยลากมาพ่อใหญ่ลากมาครับลากมาเลยลากมาเลยน่าจะไม่ได้ค่อยได้กินอาหารนะครับเมื่อคืนอยู่ป่าธรรมดานะครับธรรมดานะครับก็เลย ดูนะครับพ่อใหญ่นี่นะครับก็จะพาพ่อใหญ่ไปหาที่พักนะครับเพราะว่าฝนตกเหลือเกินนะครับลากต้นกล้วยมาเลยนะครับนี่ไปโก้ดูครับผมลากไปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับว่าพ่อใหญ่จะอยู่ที่ไหนกัน